ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่กนกวัน712 Channel ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศและสถานที่ต่างๆในเยอรมนีที่เพื่อนๆเคยไปมาแล้วหรือยังไม่เคยไปเราจะพาเพื่อนๆไปกันค่ะวันนี้เราอยู่กันที่
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้นะคะขอบคุณค่ะบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ